ทำห้องเก็บเสียงแต่ยังใช้ประตูธรรมดาเสียงมันก็ยังรั่วอยู่ดีลูกค้าหลายคนลงทุนกับผนังกันเสียงแผ่นซับเสียงแต่ทุกคนน่ะลืมจุดสำคัญไปสิ่งหนึ่งคือไอ้เจ้าประตูกันเสียงเพราะประตูเนี่ยคือจุดที่เสียงรั่วไหลได้มากที่สุดเลยโดยเฉพาะประตูแบบบางต่อให้ผนังกันเสียงแน่นหนาแค่ไหนถ้าประตูไม่กันเสียงเสียงก็ยังออกได้อยู่ดีประตูกันเสียงจึงสำคัญมากๆในการทำห้องอัดห้องซ้อมห้องเล่นเกมห้องพากย์สรุปง่ายๆคือห้องเก็บเสียงที่ดีถ้าไม่มีประตูมันก็ไม่ดีครับผมแต่ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าประตูกันเสียงมีแบบไหนบ้างรบกวนทักมาอินบ็อกซ์หรือ Line @pk.studio ขอบคุณครับ